ลุงตู่ได้เป็นนายก ไหนบอกรักฉันสิโอ้ย ขอบคุณ แกรักฉันไหม ไม่ แล้วฉันเป็นอะไรล่ะฮะ กี่ข้า ฉันชื่ออะไรฮะ ไหน มึงแย่งอาหารเม็ดกู วันนี้ละอย่าเฮ้ย เฮ้ยลูกพี่มาหลบเร็วพวกเราดีครับลูกพี่เฮ้ยน่าเก่งขามจริงๆเลยไม่ต้องเดินเองเฮ้ย เปล่ามองกล้องเฉยๆเหลือให้กูบ้างนะเปล่า